ฮัลโหลสวัสดีจ้าโอ้วันนี้ลมแรง นี่ ให้มาดูต้นไม้นี่เนี่ย มารดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้นี่ อยู่ตอนแรกอยู่ที่แดด แดง มาอยู่ในร่ม2-3 วันก็เขียวขึ้นแล้วเนี่ย เขียวแล้วเนี่ย เขียวแล้ว อยู่ในร่ม นี่ก็เขียว ไม่ชอบแดดไงต้นไม้ไม่ชอบแดด นี่ก็เริ่มจะแตกแล้วนี่เนี่ยเริ่มจะแตก อยู่ที่แดดเหลืองแดงเลย นี่ค่อยชั่วขึ้น เนี่ยค่อยชั่วขึ้น นี่เหมือนกัน สตรอเบอรี่อยู่แดด โอ้ย สงสาร ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เลย เอามาไว้ในร่ม นี้ลมแรง ลมแรงจัด เนี่ยองุ่นปีนี้ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยงาม ไม่ค่อยงามเหมือนทุกปีเนี่ยเห็นไหมพวงองุ่นไม่ค่อยงามเหมือนทุกปีอุ้ยลมแรงดูต้นพลัมมีตะถุงลมแรงนะเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยเห็นลูกแพรไหมเต็มแต่เป็นเพี้ยปีนี้เป็นเพี้ยนี่ไงนี่ยังเหลืองอลามเลยเมื่อวานนี้เด็ดไปให้เพื่อนคุณเธอเขาประมาณ10 กิโลอ่ะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะเด็ดไปอีกเนี่ยเหลืองอีกวันนี้จะเด็ดอีกเมื่อวานนี้ก็เด็ดประมาณ20 กิโลไปให้เพื่อนเขา10 กิโลแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้10 กิโลยังมีอีกเยอะเลยเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยอุ้ยลมแรงนี่ต้นพลัมมีถูกด้วยอุ้ยลมแรงนะเนี่ยแอปเปิ้ลลมแรงนี่แหละมารดน้ำต้นไม้เนี่ยมาให้ดูต้นไม้ตอนแรกอยู่ในที่แดดไงเปลี่ยนย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรมาทักทายเนี่ยเอาไว้ในร่มชอบต้นไม้เนี่ยต้องมาอยู่ในร่มสักนิดหน่อยว่านี้ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ที่แดดก็ดี แต่เหี่ยวเกินไปว่าในร่มสงสารย้ายมาอยู่ในร่มลมแรงโอเคแค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าลมแรงมาก